นานมาแล้วยังมีเด็กชาย2 คนที่เป็นเด็กกำพร้าด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองได้อาศัยอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปมากเลยทีเดียวและในวัดป่าแห่งนั้นก็มีพระป่าอยู่แค่รูปเดียวเท่านั้นที่ทำหน้าที่คอยดูแลวัดเมื่อเด็กทั้ง2 คนได้ไปอาศัยอยู่ด้วยภายในวัดจึงมีกัน3 ชีวิตและคอยดูแลกันและกันเรื่อยมาพระชรารูปนั้นได้เลี้ยงดูเด็กชายกำพร้าทั้ง2 คนอีกทั้งยังให้การอบรมสั่งสอนเท่าที่จะทำได้และได้ตั้งชื่อให้ทั้ง2 คนว่าตาดกับโตกทั้งตาดและโตกนั้นอายุเท่าๆกันพระชราเลยให้ทั้งคู่เป็นเพื่อนเกลอกันหรือเป็นเพื่อนสนิทกันนั่นเองซึ่งทั้งสองก็รักใคร่กันดีช่วยเหลือกันเหมือนพี่น้องแท้ๆเลยทีเดียวแต่ก็มีบ่อยครั้งที่พระชราต้องปากเปียกปากแฉะในการพร่ำบ่นอบรมบอกกล่าวเพราะว่าตาดนั้นมักจะเอาเปรียบโตกส่วนโตกก็ช่างฟ้องไปเสียทุกเรื่องพระชราจึงต้องคอยปรามและแนะนำในสิ่งดีๆให้เฮ้ยพวกเอง2 คนจะทะเลาะอะไรกันนักหนาก็ไอ้ตาดมันไม่ยอมช่วยกวาดขยะนะขอรับข้าไม่กวาดแต่ข้าก็เอาขยะไปเททิ้งนะขอรับแต่ไม่ว่าทั้ง2 คนจะโกรธเคืองกันหรือทะเลาะกันแค่ไหนเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเจ็บไข้ไม่สบายอีกคนก็จะคอยดูแลอยู่เสมอซึ่งสิ่งนี้อยู่ในสายตาของพระชราและท่านก็มั่นใจว่าเด็กทั้ง2 คนนี้จะไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนพอตาดและโตกอายุได้20 ปีพระชราที่แก่ง่อมเต็มทีและกำลังจะมรณภาพไปแต่ก่อนจะมรณภาพนั้นท่านก็ได้บอกให้ตาดกับโตกรักใคร่กันและอยู่ดูแลกันไปตลอดขอรับข้าจะไม่ทิ้งกันพวกเจ้าจะอยู่ที่วัดนี้ต่อไปก็ได้ไม่มีใครว่าพวกเจ้าดอกเมื่อพระชรามรณภาพไปตาดกับโตกก็ได้ทำการเผาร่างตามที่ท่านได้สั่งไว้จนเสร็จเรียบร้อยจากนั้นทั้งคู่ก็ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปแล้วทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะไม่อาศัยอยู่ในวัดป่าแห่งนี้แต่จะเข้าไปในป่าเพื่อหาที่ทางปลูกสร้างกระท่อมและอาจจะยึดอาชีพตัดไม้กับหาของป่าออกไปขายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเมื่อวางแผนกันอย่างนั้นแล้วทั้งคู่ก็ได้หามีดหาขวานที่พอจะหาได้ในวัดจนได้ขวานมาคนละด้ามมีดพระคนละอันและได้รับขวานกับมีดพระจนคมกริบจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางเข้าป่าไปข้ารู้สึกตื่นเต้นว่ะแล้วเองเล่าไอ้ตาดไม่นะข้ารู้สึกเฉยๆตาดตอบโตกไปตามประสาของเขาด้วยอาการเหนื่อยเฉยๆและโตกนั้นก็ได้พูดว่าในป่าแห่งนี้คงจะมีเจ้าป่าเจ้าเขาคอยปกปักรักษาอยู่เป็นแน่ตาดเลยบอกว่ามีอย่างแน่นอนเพราะพระชราก็เคยบอกไว้โตกเลยถามว่าแล้วจะทำอย่างไรกันดีจะต้องขออนุญาตถางป่าและตัดไม้จากเทพาอารักษ์หรือเปล่าบอกก็ดีแต่ไม่บอกก็คงไม่เป็นไรกระมังตาดตอบแบบเหนื่อยเช่นเดิมส่วนโตกก็เลิกสนใจในตัวตาดและรีบเดินนำหน้าเข้าไปในป่าจนกระทั่งไปถึงป่าแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่อีกทั้งยังร่มรื่นดีด้วยและไม่ไกลจากป่ามากนักก็มีทุ่งหญ้ารกพอโตกเห็นเข้าก็คิดว่าถ้าจะจับจองพื้นที่ตรงทุ่งหญ้ารกๆไว้ปลูกผักสร้างกระท่อมก็น่าจะไม่มีใครว่าเพราะที่นี่คงไม่มีใครเข้ามาถึงอยู่แล้วเมื่อหันไปปรึกษาตาดก็พยักหน้าไปตามประสาจนโตกรู้สึกเบื่อหน่ายเลยเดินเข้าป่าไปและตาดก็เดินตามหลังไปต้อยๆจากนั้นโตกก็ได้เริ่มตัดต้นไม้เพื่อที่จะนำไปสร้างกระท่อมในป่าแห่งนั้นจึงมีเสียงดังไปทั่วจากขวานที่จามลงบนต้นไม้และเมื่อต้นไม้ล้มคลืนชายหนุ่มทั้งคู่ก็ช่วยกันตัดต้นไม้ต้นต่อไปโดยไม่ได้สังเกตบรรยากาศโดยรอบที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงคือจากที่สว่างดีก็ค่อยๆมืดลงเหมือนกับมีเมฆฝนมาบดบังท้องฟ้าและทันใดนั้นทั้งคู่ก็ตกใจจนขวานร่วง
เมื่อได้ยินเสียงตวาดก้องดังพวกเอ็งทำอะไรกันนั่นใครกันเสียงใครวะไอ้โตกข้าเองจงเงยหน้ามองขึ้นมาแล้วทั้งโตกกับตาดก็ตกใจจนตาเหลือกเพราะเมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองก็เห็นเทพารักษ์ตนหนึ่งลอยเด่นอยู่ในชุดขาวสะอาดและมีหมวกทรงสูงแหลมสีขาวสลับทองสวมอยู่บนศีรษะด้วยเทพารักษ์ต้องใช่แน่ๆใช่ข้าคือเทพารักษ์ที่ดูแลรักษาป่าแห่งนี้พวกเจ้าเข้ามาวุ่นวายทำไมแถมยังตัดโค่นต้นไม้อีกพวกเจ้าจะต้องถูกลงโทษพอสิ้นเสียงของเทพารักษ์ทั้งคู่ก็ตัวสั่นเทาทิ้งมีดทิ้งขวานและนั่งคุกเข่าลงพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้โตกนั้นละล่ำละลักรีบบอกขอโทษที่ไม่ได้บอกกล่าวกับเทพารักษ์ก่อนที่จะตัดต้นไม้และบอกเหตุผลออกไปว่าจะตัดต้นไม้ไปทำกระท่อมตรงทุ่งหญ้าทางโน้นส่วนตาดนั้นกลัวเทพารักษ์ยิ่งกว่าโตกเสียอีกเพราะเขากราบลงถึงดินและมุดหน้าอยู่อย่างนั้นเทพารักษ์ได้ถามไถ่โตกจนได้รู้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรและอยากจะมาสร้างกระท่อมอยู่ในป่าแถบนี้เทพารักษ์จึงสงสารและอนุญาตให้ตัดไม้ไปทำกระท่อมได้ก็ได้ข้าอนุญาตแต่ตัดไปเท่าที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นอย่าตัดทิ้งตัดขว้างเป็นอันขาดอ้อแต่ข้าก็จะต้องลงโทษพวกเจ้าที่ไม่บอกกล่าวข้าก่อนเทพารักษ์ได้บอกโตกและตาดว่าให้ทั้งสองคนนั้นตัดต้นไม้ให้เสร็จเสียก่อนและเมื่อปลูกสร้างกระท่อมเสร็จแล้วก็ค่อยมารับโทษโตกและตาดก็รีบทำตามทันทีจนผ่านไปไม่นานนักกระท่อมหลังเล็กๆตรงทุ่งหญ้าก็ค่อยๆถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือของโตกและตาดซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝีมือการทำของโตกมากกว่าส่วนตาดนั้นมักจะแอบหลับและคอยหนีงานอยู่เสมอเขาจะลุกขึ้นทำงานก็ต่อเมื่อโตกเริ่มโกรธเคืองและตวาดเสียงดังงานหนักๆจึงเป็นของโตกส่วนตาดนั้นถ้าไม่หลับหรือไม่หลบหลีกงานก็จะคอยไปตักน้ำมาให้เพื่อนดื่มและพูดให้กำลังใจนี่ไอ้โตกข้าไปตักน้ำมาจากลำธารกำลังเย็นสดชื่นเลยเอ็งมีหน้าที่แค่นี้เรื่อยตาดข้าก็ช่วยเอ็งอยู่นี่ไงข้าเอาน้ำมาให้เอ็งดื่มนะรีบมาช่วยข้าตอกฝากระท่อมด้านนี้เลยเมื่อตาดเห็นโตกพูดจาไม่รื่นหูเขาก็รีบวางกระบอกไม้ไผ่ลงและเดินเข้าไปช่วยทันทีส่วนเทพารักษ์นั้นได้ดูโตกับตาดอยู่ตลอดและรู้สึกขำเมื่อเห็นทั้งสองคนทะเลาะกันจนผ่านไปหลายวันแล้วแต่กระท่อมก็ยังสร้างไม่เสร็จสักทีเทพารักษ์จึงได้เรียกโตกับตาดไปหาและบอกว่าจะให้ทั้งสองคนถากถางป่าเพื่อเป็นการไถ่โทษที่เข้ามาตัดไม้โดยไม่ได้บอกกล่าวเจ้าทั้งสองคนจงไปถากถางป่าให้สะอาดโล่งเตียนขอรับแล้วโตกับตาดก็เริ่มถากถางป่าโดยที่มีเทพารักษ์คอยสังเกตอยู่ตลอดเวลาซึ่งท่านนั้นมักจะเห็นตาดแอบไปหลบนอนอยู่เสมอบางครั้งก็แอบไปอาบน้ำบ้างเล่นน้ำที่ลำธารบ้างส่วนโตกนั้นดูขยันขันแข็งและถากถางป่าอย่างไม่ย่อท้อฝ่ายตาดนั้นแม้จะไม่ค่อยเต็มที่ในการถางป่าแต่เขาก็ยังคงหาข้าวปลาอาหารมาให้โตกอยู่ตลอดบางครั้งพอเห็นเพื่อนเหนื่อยก็หยิบกระบอกไม้ไผ่ไปตักน้ำที่ลำธารเพื่อให้โตกได้ล้างหน้าล้างตาและดื่มกินไอ้ตาดถึงเองจะหลบเลี่ยงงานแต่เองก็มีน้ำใจให้เพื่อนนะโตกนั้นยังคงขยันถากถางป่าอยู่ตลอดทั้งวันจนท่านเทพารักษ์สงสัยและถามว่าจะรีบถากถางไปทำไมโตกเลยบอกว่าเขานั้นจะรีบทำงานนี้ให้เสร็จเพื่อจะได้กลับไปสร้างกระท่อมต่อท่านเทพารักษ์เลยบอกว่าจะรีบร้อนไปทำไมเพราะบางครั้งคนเรานั้นก็ไม่ได้ใช้ในสิ่งที่พยายามขนขวายทำโตกนั้นงุนงงกับคำพูดของเทพารักษ์แต่สักพักก็เลิกสนใจและทำงานต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเดินไปสะดุดก้อนหินล้มเพราะทั้งเหน็ดเหนื่อยและกลัวว่างานจะเสร็จช้า
อีกทั้งพอหันไปหันมาก็ไม่เห็นตาดด้วยเขาเลยพานหงุดหงิดและต่อว่าตาดจากนั้นก็ฟ้องเทพารักษ์เอ้ยไอ้ตาดไอ้คนเกียจคร้านเอาเปรียบเพื่อนดูสิท่านมันไม่ช่วยข้าเลยเทพารักษ์ขำในความหงุดหงิดของโตกส่วนตาดก็รีบวิ่งแจ้นตาเหลือกกลับมาพร้อมกับผลไม้ป่าในมือแต่พอวางผลไม้ให้กับเพื่อนโตกกลับเคลี้ยงพวงผลไม้นั้นทิ้งและหยิบกิ่งไม้มาขว้างปาใส่ตาดจนตาดต้องปัดป้องหลบหลีกพลวันและทั้งคู่ก็ทะเลาะกันจนเสียงดังลั่นป่าซึ่งเสียงที่ดังนั้นเป็นเสียงของโตกมากกว่าเทพารักษ์เห็นว่าทั้งคู่คงจะยังไม่หยุดถ้าไม่ห้ามปรามจึงได้ลอยลงมายืนอยู่ใกล้ๆกับโตกและตาดที่กำลังล้มลุกคลุกคลานกันอยู่พวกเจ้าจะทะเลาะกันทำไมเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือก็มันเอาเปรียบข้าก็คอยดูแลเองอยู่นะเทพารักษ์จึงบอกกับทั้งคู่ว่าจะทำโทษให้ถากถางป่าเพียงแค่นี้และสอนโตกับตาดว่าชีวิตของเรานั้นกว่าจะพบเจอกัลยาณมิตรสักคนไม่ใช่เรื่องง่ายและเมื่อพบเจอกันแล้วการรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญโดยการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นคือการไม่เอาเปรียบกันและการมองเห็นส่วนดีของอีกฝ่ายอยู่เสมออีกทั้งต้องช่วยเหลือกันและกันคอยสร้างกำลังใจให้กันและให้อภัยกันและกันได้จึงจะทำให้ชีวิตมีคุณค่าและมีความสุขการเกิดมาเป็นคนมันช่างเหน็ดเหนื่อยนะท่านเหนื่อยจนกว่าจะสิ้นลมถ้าไม่อยากเป็นคนแล้วเจ้าอยากเป็นอะไรเล่าอะไรก็ได้ท่านแต่เราต้องอยู่ด้วยกันนะไอ้โตกตาดพูดกับเทพารักษ์และหันไปขอโทษขอโพยโตกเทพารักษ์นั้นพอได้ยินคำพูดของตาดก็นึกสนุกและอยากจะทำให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นกว่าเดิมเลยบอกกับโตกและตาดว่าถ้าท่านทำให้ทั้งสองคนไม่เหน็ดเหนื่อยไปสักพักทั้งสองคนจะสนใจหรือไม่ชายหนุ่มทั้งสองคนก็พยักหน้างึกงักทันใดนั้นร่างของทั้งคู่ก็ได้แปรเปลี่ยนไปโดยตาดนั้นร่างกายได้กลายเป็นควายส่วนโตกลายเป็นนกเอี้ยงเกาะอยู่บนหลังควายตัวใหญ่นั้นได้วิ่งลงไปในทุ่งหญ้าข้างกระท่อมที่ยังสร้างไม่เสร็จส่วนนกเอี้ยงก็เกาะอยู่บนหลังควายเมื่อควายเดินกินหญ้าเจ้านกเอี้ยงก็คอยจิกกินแมลงที่มาเกาะตอมตามผิวหนังและตามดวงตาของควายซึ่งช่วยไม่ให้หนอนหรือแมลงชอนชัยไปตามผิวหนังและช่วยให้ควายไม่คันด้วยสบายขึ้นหรือไม่ไอ้โตเป็นนกเอี้ยงขี่หลังควายส่วนเองไอ้ตาก็หาเล็มหญ้ากินต่อไปอยากกลับเป็นคนเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกข้า จากนั้นเทพารักษ์ก็หัวเราะขำและหายวับไป